สวัสดีจ้ากลับมาพบกับผมพี่ DF Channel เช่นเดิมวันนี้เรามารีวิวตัวละคร EX บวกกันนะครับผม Artemis นั่นเองนะซึ่ง Artemis ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นตัวละครสายปัญญาอาเคนนะครับส่วนสายรองของเขาก็คือสายธาตุมืดหรือสายวิญญาณนั่นเองนะครับผมตัวละครตัวนี้นะครับเป็นสายธนูตัวที่2ก็ว่าได้ในแก๊ง EX นะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้มีสกิลอะไรบ้างนะครับผมและพี่ๆท่านใดนะครับที่สนใจที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับผมแนะนำเลยร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมซึ่งพี่ๆสามารถเข้าเว็บไซต์นะครับ Line แอดหรือ Facebook ก็ได้ซึ่งถ้าเข้าผ่านเว็บไซต์นะครับจะมีเกมให้เลือกเยอะมากมายว่าจะเป็น PUBG Mobile Identity V นะครับ Mobile Legends Bang หรือจะเป็น RV RMC เติมเกมถูกไวปลอดภัย24ชั่วโมงได้ที่ร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับผมอย่าลืมบอกด้วยนะว่ามาจาก DWF Channel ฝากไว้ด้วยกับร้าน TGS เติมเกมช็อปนะครับและพี่ๆท่านใดที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบออโต้นะครับแล้วไม่มีเวลามานั่งปล่อยบอทตลอดเวลานะครับวันนี้เบสขอเสนอเลยนะครับ UG Phone นะครับผมแอปพลิเคชันที่สามารถช่วยพี่ๆฟาร์มได้ง่ายยิ่งขึ้นแล้วสะดวกมากนะ UG Phone เนี่ยเปรียบเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งเลยที่ช่วยให้พี่ๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแม้โทรศัพท์พี่จะดับไปแล้วหรือคอมจะปิดไปแล้วก็ตามหรือว่าจะนอนหลับก็ตามนะครับตัวเกมก็จะฟาร์มให้เราอยู่ตลอดเวลาเลยราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นตัวแพ็กเกจนะครับผมแนะนำให้พี่ๆลองใช้เป็นตัว MVP นะครับพี่สนใจนะครับสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้ที่ลิงก์ใต้ดีคริปชั่นนี้เลยนะครับผมอย่างแรกเราไปดูสกิลก่อนดีกว่าเนาะสกิลของตัวละครนี้นะครับผมสกิลแอคทีฟนะครับจะเป็นการคำรามออกไปเนาะการคำรามตัวนี้นะครับผมจะเพิ่มนะครับผมความเร็วในการตีนะครับแล้วก็ดาเมจให้กับฝ่ายตีไกลนะครับผมของฝั่งเราเป็นเวลา6วินาทีนั่นเองนะครับผมแล้วถ้าเพื่อนเป็นสายปัญญาอาเคนหรือสายมืดเนาะจะได้บัฟนะครับผมบัฟจันดำนั่นเองซึ่งไอตัวบัฟจันดำเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนของเราวิงวอล์กได้นั่นเองก็คือจะไม่ถูกตกเป็นเป้าหมายนะครับแต่ต้องเป็นระยะตีไกลเนาะเป็นนักเวทซัพพอร์ตตีไกลอะไรก็ได้ขอแค่เป็นตัวตีไกลอ่ะมันได้ผลนี้หมดนะครับผมแต่ถ้าในทีมไม่มีตัวตีไกลเลยนะครับตัวตีไกลก็จะได้ผลนี้เหมือนกันนะครับจันดำแต่เวลาจะเหลือแค่4วินาทีเท่านั้นวอล์กตัวนี้มันจะอยู่8วินาทีไม่ตกเป็นเป้าแต่โดนสกิลหมู่ตายเหมือนเดิมนะสำหรับสกิลจันดำนะครับผมก็ประมาณนี้จะสุ่ม4คนเนาะให้ได้รับผลตัวนี้แต่ต้องเป็นธาตุอาเคนกับธาตุวิญญาณด้วยนะครับผมแล้วเมื่อเปิดใช้นะครับจะได้สแต็กทั้งหมด3สแต็กนะครับสแต็กฟูลมูนนั่นเองนะครับผมและสแต็กฟูลมูนเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครเราตีเร็วขึ้นตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับได้3สแต็กพอครบ5สแต็กมันจะเก่งมากๆเลยแหละถัดไปครับสกิลลูกศรลูน่านะครับเป็นการยิงลูกศรพิเศษออกไปทำดาเมจนะครับใส่ศัตรูเป้าเดียวทุกครั้งที่เพื่อนใช้สกิลมีปลุกตื่นเนาะเราใช้ปลุกตื่น1ขั้นในการยิงสกิลนี้ออกไปสกิลนี้นะครับจะทำดาเมจได้แรงมากๆนะครับผมแล้วทุกครั้งที่ยิงออกไปเราจะได้สแต็กฟูลมูนด้วยสแต็กฟูลมูนก็เก็บได้ครบ5อยู่นานถึง6วินาทีซึ่งสกิลตัวเนี้ยมันคูลดาวน์แค่5วิยังไงสแต็กฟูลมูนของเรามันไม่หลุดอยู่แล้วนะครับสแต็กแสงจันทร์จะไม่หลุดแน่นอนเนาะถัดไปครับสกิลการล่าในเงามืดนะครับทุกครั้งที่เราออกหรือเข้าจันทร์มืดนะครับผมเราจะยิงธนูใส่ทั้งทีมฝั่งนู้นทุกตัวนะครับผมเป็นดาเมจ210แล้วมีโอกาส 50% ในการแตะก่อแตกใส่ศัตรูด้วยนะครับก่อแตกตัวนี้มีผล 35% นะครับผมเป็นเวลา8วินาทีนั่นเองแล้วก็เพิ่มอัตราการใช้อัลติเมทของศัตรูด้วย1คอร์สนั่นเองนะครับผมมีมานาต่ำกว่า4นะครับผมไอ1คอร์สตัวเนี้ยจะเพิ่มอย่างแน่นอนนะครับผมทุกครั้งที่ฝ่ายเราผลใช้งานลงโทษเนาะจะทำให้สกิลเนี้ยแรงขึ้นสแต็ก 8% สแต็กได้มากสุด 240% ก็คือถ้าเล่นกับธาตุมืดก็จะแรงมากๆเลยถ้าเล่นกับธาตุปัญญาอาเคนสกิลก็จะเก็บสแต็กได้ง่ายขึ้นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเก่งคนละแบบสกิลถัดไปครับกระโดดแบบนกฮูกนะครับผมเมื่อตัวละครใกล้ตายหรือโดนดาเมจแรงๆนะครับจะได้ภูมิคุ้มกันต่อการตาย 0.5 วินะครับผมก็คือจากการตายแป๊บหนึ่งนะครับผมก็คือจะไม่โดนเบิร์ตตายแน่นอนสำหรับอาร์เทมิสเนาะและเข้าสู่สถานจันดำก็คือหายตัวนะครับแล้วก็กระโดดไปช่องข้างๆสมมุติว่าอาร์เทมิสอยู่ตรงกลางมันจะกระโดดไปซ้ายกระโดดไปขวานะครับกระโดดหลบศัตรูนั่นเองทำให้ศัตรูต้องไปตีเป้าอื่นนะครับเพราะว่าถ้ามันล้วงอาร์เทมิสปุ๊บอาร์เทมิสจะตายอาร์เทมิสจะหายตัว
และกระโดดหนีนะครับผมจะทำให้เราศัตรูฝั่งนู้นอ่ะจะไปตีตัวซับต่อนั่นเองนอกจากจะใช้สกิลเอมใส่อาร์เทมิสอีกรอบถึงจะตายซึ่งสกิลตัวนี้นะครับผมจะคูลดาวน์นะครับ5 วินาทีนะครับทุก5 วินาทีสกิลนี้จะเกิดขึ้น1ครั้งก็คือจะกระโดดเรื่อยๆเลยสำหรับอาร์เทมิสค่อนข้างตายยากมากๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับแล้วตอนกระโดดจะยิงลูกศรใส่ศัตรูที่เข้ามาล้วงเราด้วยนะครับผมแล้วก็แปะเอฟเฟกต์ใบใส่ศัตรูนะครับแต่ศัตรูต้องมีค่าคอสเกิน4นะติดสถานะลงโทษจะโดนใบนั่นเองนะครับสำหรับสกิลนี้เราไปดูที่พาสซีฟของอาร์เทมิสกันดีกว่านะครับพาสซีฟของอาร์เทมิสเขาบอกไว้ว่าแต่ละขั้นของมูนโซนะครับจะเพิ่มดาเมจให้อาร์เทมิส 6% นะครับผมและเมื่อเก็บครบ5สแต็กเนาะจะเข้าสู่สถานะจันเต็มดวงนะครับเข้าสู่สถานะจันเต็มดวงจะทำให้อาร์เทมิสยิงแรงขึ้น 60% ตีไวขึ้นอีก 200% นั่นเองนะครับผมซึ่งพระจันทร์เต็มดวงจะอยู่ทั้งหมด6วินาทีแล้วก็จะหายไปจะต้องเก็บสแต็ก5ใหม่แล้วก็เข้าเต็มดวงอะไรประมาณนี้วนสแต็กเรื่อยๆก็อาร์เทมิสแทบจะยิง 200% ตลอดเวลาเลยนะครับและตอนอยู่ในจันทร์เต็มดวงจะทำให้กดท่าไม้ตายลดอีก2คอร์สนะครับผมและคูลดาวน์ของลูกศรเทพก็จะลดลงด้วยนะครับไอ้สกิลที่ยิงลูกศรพิเศษออกไปนั่นแหละจาก5วิก็จะลด1วิเรื่อยๆต่อครั้งในการโจมตีของเราก็คืออาร์เทมิสจะยิงแรงมากๆนะครับถัดไปดูที่สกิล6ดาวดีกว่าเมื่อเราใช้ลูกศรลูน่านะครับผมก็จะได้สแต็กฟูลมูนเพิ่มอีก1สแต็กนะครับจากที่เราได้1อยู่แล้วเราจะกลายเป็น2สแต็กเนาะก็จะทำให้อาร์เทมิสเก็บสแต็กได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับขั้นต่ำก็คือ6ดาวอย่างแน่นอนอาร์เทมิสไม่ต้องห่วงนะครับถัดไป3ดาวม่วงครับผม3ดาวม่วงนะครับอาร์เทมิสเมื่อเริ่มต่อสู้นะครับเพื่อนที่เป็นสายปัญญาอาร์เคนหรือว่าเป็นสายธาตุมืดนะครับผม4ตัวละครนะครับเข้าสู่สถานะจันดำทันทีนะครับผมจะต้องเป็นตัวตีไกลด้วยนะหากไม่มีพวกนี้เลยนะครับหรือว่าถ้าเราไม่ใส่แบบปัญญาอาร์เคนหรือธาตุมืดเข้าไปเลยมันก็วอล์กให้เหมือนกันนะครับวอล์กให้กับเพื่อนๆที่เป็นสายตีไกล4วินาทีแทนนะครับจาก8ก็จะเหลือแค่4นะครับถัดไป6ดาวม่วงครับระยะเวลาของสกิลบัฟนะครับผมจากอัลติเมทของเราจะนานขึ้น 50% นะครับผมแล้วเมื่อกดถ้าไม่ตายนะครับสแต็กมูนโซของเราก็จะครบ5ทันทีเลยจะได้ไม่ต้องเก็บเนาะก็คือสามารถเปิดอันติได้เลยนะครับก็ถ้าแนะนำเนาะก็ทำแค่3ดาวม่วงก็เกินพอแล้วจริงๆ6ดาวก็เล่นได้เลยนะครับสำหรับอาร์เทมิสถัดไปครับ3ดาวแดงนะครับ3ดาวแดงนะครับผมตัวละครตัวนี้จะตีแรงขึ้นอีก 10% แล้วก็ตีไวขึ้นอีก 8% ดาวลุงนะครับผมได้ความเร็วในการโจมตี 16% นั่นเองนะครับถัดไปนะครับเราไปดูกันที่ของสวมใส่กันดีกว่านะครับผมกับคาร์ดที่เราจะใช้นะครับสำหรับตัวอาร์เทมิสนะอาร์เทมิสนะครับจะใช้คาร์ดมือยิงเทพเพราะเป็นตัวละครที่ตีธรรมดาอย่างเดียวนั่นเองนะครับคาร์ดนี้จะเป็นคาร์ดที่ดีที่สุดสำหรับอาร์เทมิสนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปดูของสวมใส่กันต่อดีกว่าของสวมใส่ของอาร์เทมิสนะครับผมจะใส่เป็นธนูนะครับแล้วก็เร่งทำไม้ตายแรงนะครับผมสามารถใส่ลูกปั้นได้แล้วก็ใส่เซตดาเมจคีนะครับถ้าค่าคีแล้วมากพอถ้าค่าคีไม่มากพอนะครับผมแนะนำให้ใส่เป็นเซตคี4จะดีกว่าเนาะใส่ดาเมจจะเสถียรกว่าใส่คี4ใส่ธนูนะครับใส่ลูกปั้นอะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ใช้มือยิงเทพนะฮะส่วนของประจำตัวไม่จำเป็นต้องใส่ของประจำตัวอาร์เทมิสก็ได้นะใส่อะไรก็ได้นะครับก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเกมเพลย์ของอาร์เทมิสเป็นยังไงนะครับเอาละครับซึ่งเกมเพลย์ที่ผมจะเทสนะครับผมจะทดลองในโหมดใหม่นะครับก็คือโหมดรอยแยกนั่นเองนะครับผมหรือโหมดบอลลูนที่กำลังจะเข้าในเซิร์ฟเวอร์เราวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งทีมนี้นะครับผมจะเล่นเป็นทีมปัญญาอาร์เคนเนาะซึ่งทีมปัญญาอาร์เคนก็จะประกอบไปด้วยปอมเปเนาะโอมิทิอุสนะครับผมแต่ตัวนี้ยังไม่เข้าเนาะก็สามารถใช้ตัวอื่นได้แล้วก็มีทารอสนะครับผมแล้วก็จะมีตัวใหม่ตัวนี้ผมจำชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็มีลิลิทส่วนสกิลนะครับผมจะตั้งเป็นของอาร์เทมิสก่อนเลยแล้วกันให้พี่ๆได้ดูนะว่าสกิลมันเป็นยังไงนะครับเราลองเล่นกันเลยดีกว่าเนาะเมื่อเริ่มเกมมาอาร์เทมิสจะนี่เห่าออกมานะครับแล้วก็ยิงใส่ศัตรูเอฟเฟกต์อาจจะไม่อลังการเท่าไหร่นะเพราะว่าเล่นใน LD Player เอฟเฟกต์ไม่อลังการเห็นไหมอาร์เทมิสจะยิงเร็วมากครับแล้วก็คำรามบัฟให้เพื่อนแล้วก็ยิงเห็นนะอีกสักรอบนึงอาร์เทมิสจะเป็นตัวละครที่ยิงธรรมดาซะส่วนใหญ่นะครับก็คือจะไม่ทำอะไรเลยบัฟให้เพื่อนถ้าเพื่อนใช้สกิลอาร์เทมิสก็จะยิงลูกดอกพิเศษใส่เนาะเนี่ยเห็นไหมจะซอยลูกดอกพิเศษแล้วก็จะดูสแต็กบนหัวได้นะครับพอเข้าสถานะพระจันทร์เต็มดวงก็จะยิงเร็วมากๆเห็นไหมครับก็ตัวละครจะเล่นคล้ายๆกับตัวจริงนั่นแหละเนาะเล่นง่ายยิงธรรมดาอย่างเดียวครับเงื่อนไขน้อยเล่นเก่งแค่มีคาร์ดมือยิงเทพก็เก่งแล้วนะครับสำหรับตัวนี้สามารถใช้เลนเจอร์ก่อนก็ได้ในช่วงแรกนะครับเห็นไหมพอโดนล้วงมันจะกระโดดหนีด้วยนะครับ
ตัวละครค่อนข้างจะ OP มากๆนะหรือถ้าใครแบบโหดๆหน่อยทำได้เยอะหน่อยนะครับเล่นเริ่มเกมมายิงลูกดอกได้เลยทำดาเมจได้สูงด้วยนะครับสำหรับคนที่ดาวเยอะเนาะถ้าดาวน้อยเนี่ยเริ่มเกมมาจะไม่ยิงลูกศรใส่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวละครอาร์เทมิสเป็นตัวยิงธรรมดานะครับขั้นต่ำ6ดาวทองนะครับผมแต่ถ้าควรจะให้ดีเลยนะ3ดาวม่วงกำลังดีสำหรับอาร์เทมิสเพราะจะมีวินวอล์กให้กับเพื่อนด้วยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวละครอาร์เทมิสนะครับผมเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะ OP เป็นตัวละครที่ยิงแรงที่สุดในเกมแล้วล่ะแล้วก็มี CC ที่เยอะมากเนื่องจากสามารถยิงเพิ่มคอสศัตรูได้ตลอดเวลาแล้วมีเกราะแตกด้วยนะครับผมเป็นตัวละครที่ยิงซอยและบัฟเพื่อนนะครับเป็นตัวละครที่แทบจะฟิกทีมก็คือสามารถอยู่ทีมปัญญาเคนกับทีมมืดได้แต่ถ้าไม่อยู่2ทีมนี้ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับผมเล่นตัวหลังเยอะๆเริ่มเกมมาหายตัวเลยทำให้ฝั่งศัตรูเล่นสู้เราไม่ได้เลยนะครับก็เล่นเป็นหลัง4อะไรพวกนี้จะดีมากนะครับสำหรับทีมอาร์เทมิสก็อยากให้รีวิวตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกไปได้นะครับส่วนวันนี้ผมพี่เดียร์ชแนลก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมจะเป็นตัวอะไรก็ฝากติดตามไปด้วยส่วนนี้ไปก่อนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ